อนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มพี่น้องโต๊ะแม่โต๊ะคักโต๊ะแม่ยินเสียงคนบนพี่น้องสบายดีสวัสดีค่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งทางลาวทางไทยเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศน้ำจ้าพายุเข้าอีกแล้วพายุเข้าพี่น้องชลบุรีฝนตกหนักมากฝนตกแห้งแห้งอะไรพี่น้องนี่จะเสียงคนหนักทั้งคนทั้งฝ่าคนกับโต๊ะฝ่ากับห้องฝ่าโต๊ะแห้งอยู่โต๊ะแห้งแห้งนี่เดี๋ยวจะเสียงคนเหมือนรวมคักๆเลยจ้ะโต๊ะแบบโอ้รวมคักนี่รวมแล้วนะจ้ะรวมโหลดแล้วเพราะว่าพายุเข้าเนาะพายุเข้าเดี๋ยวมันน้องฝนตกน้ำท่วมแล้วโต๊ะแห้งนี่จ้ะแหลบอีกพี่น้องย้ำเสียงป่าหอมนกเนี่ยดีพี่น้องพี่น้องได้ยินจะเสียงฝนทั้งฝนทั้งป่าตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม 5 นาทีของวันที่20 กันยายน 2567หรือพศ 2024แล้วพี่น้องเสียงฝนจักคืออะไรเป็นเนี่ยท่วมบอกเลยว่ามันท่วมคักตกพื้นเติบอะไรอยู่พี่น้องเราบนยุทธเกียร์ก็เรียกว่าถ่ายคลิปพี่น้องมึงกันนะนี่คิดว่าท่วมได้ยังไงก็เนี่ยฝนตกเพิ่มเติบอะไรนี่พี่น้องเกาะโต๊ะก้อนหนานี่เองตกคักตกแรงทั้งฝนทั้งฟ้าฝนตกขาวยังฝนพี่น้องปลากระเรือเหมือนปลาแลบโต๊ะแห้งยีนีเลยจ้าภาคอื่นโต๊ะแห้งที่ข้างมีอยู่เนาะเสียงปลาหอมเนาะท่วมละมื้อนี้นะบ้านท่วมข้างมันเสียงฝนแห้งเสียงฝนท่วมมื้อนี้ท่วมคักพี่น้องท่วมโตขนาดนี้โอ้
สียงฝนพี่น้องได้ยินแต่เสียงฝนทั้งฝนทั้งฝ่ากันเหลืองฝ่าเหลืองฝ่าห่วงที่อื่นกับโต๊ะคือจังสิงหัวเนาะพี่น้องเลยฝนโต๊ะสีกระน้ำรวมแล้วเนาะอันนี้โต๊ะเพิ่งตื่นไปเนี่ยค่ะท้องฝ่าก็มืดก็แล้วค่ะมืดแห้งดึงน้ำพี่น้องน้ำมันพังเลยวะไหลน้ำก็ทันตกแห้งเนี่ยตกแห้งในน้ำค้างงูปลาเหลืองปลากระเหลือมได้เลยพี่น้องเลย ปลากระเหลือมเนาะยานก็ยานเบิ่งพี่น้องน้ำมันคนมันโตแห้งเนาะไหลบ่ทันเสียงฝ่าห้องเสียงฝ่าห้องเสียงคนพี่น้องกันมันนองเขาก็ออกไต่กบได้อันออกไต่กบไต่แกะพี่น้องเนาะปลากระเหลือมแมบเยอะพี่น้องเลยอันนี้โต๊ะแห้งอีเลยนี่พี่น้องเสียงคนคนรวมมันนี่แหละว้าวปลาแลบความแท้นะมื้อนี้นะพี่น้องบ้านคอยนี่ความมันละโต๊ะขนาดนี้เนาะโต๊ะแห้งขนาดแห้งค่ะแห้งเลย